ฟิลการใช้งานเหมือนเราใช้ MacBook จริงๆเลยนะเพียงแค่แอปมันเป็นแอปของ iPad นะครับสมมุติเราอยากตัดต่อที่จอที่2เนาะโหมดสะท้อนจอทั้ง2มันก็จะทำงานเหมือนกันเลยนะเท่าที่ลองใช้ดูนะมันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับทีนี้วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการต่อ iPad กับอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นจอนะครับจอที่2คีย์บอร์ดสื่อบันทึกต่างๆพวก Hard Disk External แล้วก็พวกเมาส์นะครับผมก็แปลกใจเหมือนกันนะทุกวันนี้ iPad โอ้โหทำงานได้เหมือนเกือบจะเป็นคอมพิวเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองให้ทุกคนดูว่ามันสามารถต่ออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นเหมือนเดสก์ท็อปเป็นเหมือนโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเลยคือ iPad ทุกวันนี้ทำงานแบบมัลติทาสก์ได้เลยนะครับทุกคนคือเราสามารถเปิดหลายๆจอพร้อมกันอยู่บนจอที่2ได้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็น iPad Air M3 นะครับiPadOS 26.2 ครับจอที่เราใช้ทดสอบก็จะเป็นจอ MSI MP273 QWE2 นะครับตัวนี้เราเคยรีวิวไว้แล้วเนาะแล้วก็จะมีจอ Dell ตัวนี้ผมก็จำชื่อรุ่นไม่ได้เหมือนกันเป็นจอ20น่าจะประมาณ21-22 นิ้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าการเชื่อมต่อเพื่อขึ้นจอ2เราต้องใช้อุปกรณ์และก็สายอะไรบ้างนะครับนอกจากนี้เราสามารถต่อกับคีย์บอร์ดกับพวก external hard disk เราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างโอเคครับอันดับแรกผมจะพาทุกคนมาเชื่อมจอแบบง่ายที่สุดเนาะโดยที่เราต้องใช้สายแบบนี้ครับสายแปลงที่เป็นหัว Type C แบบนี้อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหัว Display Port หรือว่าเป็น HDMI ก็ได้นะครับสำหรับพอร์ตของ iPad Air ก็จะเป็นหัว Type C แบบเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ใช้สายแปลงที่เป็นสาย Type C แล้วก็แปลงเป็น Display Port หรือว่า HDMI Port นะครับนะสังเกตเห็นไหมมันก็จะออกจอที่2แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการปลดล็อก iPad มันจะมี2โหมดนะทุกคนตอนนี้เราใช้โหมดที่เรียกว่า Extend ก็คือ2จอนี้มันแยกการทำงานกันเราจะใช้กรณีไหนใช้กรณีที่สมมุติเราอยากตัดต่อที่จอที่2เนาะแต่ว่าเราจะสามารถทำการทัชได้แค่จอนี้นะจอที่2เราอาจจะต้องต่ออุปกรณ์เสริมเดียวผมจะเล่าต่อนะว่าเราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับนี่คือโหมดที่เป็นโหมดเขาเรียกว่า Extend ก็คือ2หน้าจอมันแยกกันนะครับเราก็จะทัชได้แค่จอเดียวแบบนี้สำหรับโหมดของจอเนาะเราก็จะเข้ามาในเมนูการตั้งค่านะครับรูปเฟืองๆแบบนี้กดเข้ามาปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาที่Display and Brightness อะไรประมาณนี้นะครับภาษาไทยน่าจะเป็นจอและการแสดงผลอะไรประมาณนั้นแหละครับมันก็จะมีโหมดสมมุติเราต่อจอที่2เรียบร้อยแล้วนะมันจะมีโหมด Screen Mirror แล้วก็ Extend Display นะครับก็คือถ้าตัวแรกนี่ก็คือเป็นการสะท้อนจอให้2อันมันเหมือนกันนะครับเราก็ควบคุมได้จาก iPad ได้เลยแบบนี้นะครับโหมดสะท้อนจอทั้ง2มันก็จะทำงานเหมือนกันเลยนะเนี่ยเราทำการเลื่อนเมนูต่างๆมันก็ไปเหมือนกันเลยปึ๊บแบบนี้พอเปิดงานอะไรทั้ง2จอก็จะแสดงผลเหมือนกันนะครับเห็นไหมสำหรับโหมดของจอเนาะทุกคนน่าจะไม่งงแล้วถ้าใครเคยใช้พวกโน้ตบุ๊กก็จะเข้าใจว่าการสะท้อนจอหรือว่าสกรีนมิเรอร์ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบ2จอมันทำงานเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัว Extend Display ก็จะเป็นแบบจอทั้ง2ทำงานแยกกันนะครับประมาณนี้เนาะเข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ไปที่ Display นะครับตัวนี้โอเคพอเรารู้จักโหมดของการตั้งค่าแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปขั้นที่สูงกว่านี้คือเราจะต่อกับอุปกรณ์อื่นที่เป็น HDMI นะครับไม่ใช่สายที่เป็นสาย Type C แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดสายนี้ออกนะโอเคการที่เราจะต่ออุปกรณ์เยอะๆขึ้นนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นตัวแปลงประมาณนี้วันนี้ที่เราเอามานำเสนอก็จะเป็นของ Ugreen รุ่นUno ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นหัวแปลงที่เป็นปลาย Type C แบบนี้แล้วก็แปลงมาเป็นพอร์ตต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้ที่ผมมารีวิวให้ดูก็จะเป็นของ Ugreen นะเราเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกับ iPad M3
ให้ดูว่ามันสามารถขยายพอร์ต Type C ช่องเดียวให้เป็นพอร์ตที่เชื่อมต่อกับจอเชื่อมต่อกับเมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็พวกอุปกรณ์เสริมอีกหลายๆตัวได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานเนาะให้เราทำการเสียบหัวแปลงที่เป็น Type C แบบนี้เข้ากับรูของ iPad นะครับแบบนี้ที่อุปกรณ์มันก็จะขึ้นไฟแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเสียบกับจอกับสาย HDMI ได้นะครับแบบนี้นะครับมาเสียบกับช่อง HDMI แบบนี้สำหรับที่ iPad เราก็เข้ามาดูที่การตั้งค่านะครับตอนนี้เราจะเลือกการแสดงผลจอเป็นแบบไหนให้เรามาเลือกที่การตั้งค่านะครับหรือว่า setting นะครับตอนนี้รูปฟันเฟืองนี้กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาที่ display and brightness ตัวนี้นะครับจากนั้นเลื่อนมาที่เมนู display นะครับแบบนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะให้2จอมันอิสระจากกันหรือว่าเป็นการสะท้อนจอถ้าเลือกให้2จอมันเหมือนกันเราก็เลือกตัวแรกนะครับ Screen Mirror ตัวนี้แล้วก็ถ้าอยากให้ทั้ง2จอมันทำงานแยกกันก็กด Extend ปึ้งแบบนี้จากนั้นเราจะพามาทำการต่อพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่าเป็นพวกHard Disk External เพื่อใช้งานเนาะเพราะว่าถ้าเราไปใช้งานในสถานที่บางที่ที่เราแบบอยากพรีเซนต์งานหรือว่าอยากเอาข้อมูลจาก Hard Disk External แบบนี้เข้าไปใช้งานใน iPad เราก็ต้องมีอุปกรณ์ต่อพ่วงแบบนี้นะครับสำหรับการต่อเมาส์หรือว่าคีย์บอร์ดเนาะมันก็จะมีรูที่เป็นType A แบบนี้ให้เราใช้เราสามารถใช้ตัวรับแบบนี้เสียบเข้าช่อง USB Type A ตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็นเมาส์ไวเลสหรือว่าเป็นคีย์บอร์ดก็ได้เนาะคีย์บอร์ดเราก็เสียบเข้ากับช่อง USB Type A แบบนี้การต่อคีย์บอร์ดก็เหมือนกันนะครับเราก็จะใช้หัว Type A แบบนี้เสียบเข้ากับช่องนอกจากนี้ช่องตัวนี้เราก็ยังสามารถเสียบพวกเขาเรียกว่าอะไรนะพวกทัมป์ไดรฟ์แฟลชไดรฟ์ต่างๆได้นะครับสำหรับการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เป็นพวกเมาส์หรืออะไรเนี่ยตอนแรกที่เราใช้มันจะแบบไม่ค่อยสมูทเนาะเด้งจอที่2ก็ไม่ไปอะไรเงี้ยให้เราทำการกดเปลี่ยนโหมดมาที่สกรีนมิเรอร์ก็คือหน้าจอทั้ง2อันมันเหมือนกันก่อนเมาส์มันก็จะสามารถใช้งานได้สมูทแบบนี้นะครับแล้วค่อยกดกลับมาที่ Extend Display แบบนี้นะครับเมาส์มันก็จะสามารถทำงานได้ปกติกรณีที่เราเปลี่ยนหรือว่าเสียบเมาส์ใหม่นะมันเหมือนจะยังอยู่มันพวกเคอร์เซอร์พวกพอยเตอร์มันยังไม่นิ่งนะครับเราก็จะสามารถใช้งานบนจอที่2ได้แบบอิสระเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนะเห็นไหมตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรละเป็นหน้าจอที่อิสระแยกกันนะครับจอที่2เนี่ยที่เราใช้งานอยู่เท่าที่ลองใช้ดูนะมันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะครับทีนี้เนี่ยเปิดแอปซ้อนขึ้นมาแบบนี้ได้เลยทีนี้นี่เป็นโปรแกรมตัดต่อนะครับตัดต่อดูแอปYouTube Studio เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาอีกเห็นไหมเหมือนเป็นจอคอมเครื่องหนึ่งเลยนะเราต่อพวกคีย์บอร์ดพวกอะไรใช้งานได้เลยนะครับทีนี้กดใช้งานคีย์บอร์ดได้เลยนะเนี่ยปุ่มเปลี่ยนภาษามันก็กด Control แล้วก็กด Space นะครับเปลี่ยนภาษาไทยก็ใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดได้เลยนะครับพอเราจะพิมพ์งานในโน้ตตัวนี้นะครับเห็นว่าเราสามารถทำงานทั้ง2จอพร้อมกันแยกเหมือนแยกประสาทแยกโต๊ะการทำงานได้เลยนะครับเราพิมพ์อยู่จอที่2แล้วก็สลับเมาส์มาที่จอที่1แล้วก็พิมพ์เนี่ยแยกกันได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับสำหรับพวก
แอปตัดต่อต่างๆเราก็สามารถทำงานบนจอใหญ่แบบนี้ได้เลยนะเห็นไหมสำหรับใครที่มีตัว Magic Mouse ตัวนี้ของ Apple อยู่เนาะเราสามารถเชื่อมต่อโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะเราก็สามารถเข้ามาที่เมนูการตั้งค่านะครับของ iPad เข้าเมนูการตั้งค่าแล้วก็ไปที่บลูทูธนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นMagic Mouse แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็กดเชื่อมต่อนะครับนะครับเราก็สามารถใช้เมาส์ตัวนี้ได้แล้วนะสำหรับใครที่สงสัยว่าเมาส์ของMagic Mouse ของ Apple มันต่างจากเมาส์ทั่วไปแบบนี้ยังไงเนาะก็คือมันสามารถใช้นิ้ว2นิ้วนี่ปัดเมนูต่างๆได้นะครับแล้วก็การเลื่อนก็จะเป็นการกดเลื่อนแบบนี้นะครับมันจะไม่มีลูกกลิ้งแบบนี้นะครับถ้าเป็นเมาส์ทั่วไปมันก็จะเป็นแบบคลิก2คลิกแล้วก็มีกลิ้งกลางแบบนี้เนาะแต่ว่าของ Apple มันก็จะมีเหมือนเรามีทัชแพดอยู่บนเมาส์แบบนี้เนาะเราก็สามารถเลื่อนเมนูได้นะครับเนี่ยก็สามารถใช้เหมือนเป็น MacBook เลยนะฟีลการใช้งานเหมือนเราใช้ MacBook จริงๆเลยนะเพียงแค่แอปมันเป็นแอปของ iPad นะครับต่อไปผมก็จะพาทุกคนมาต่อกับตัว external hard disk นะสมมุติเราอยากทำงานตัดต่อหรือว่าทำการก๊อปไฟล์งานพวกนี้ลงไป iPad หรือว่าเอาไปทำงานนะเราก็จะใช้สายแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นสาย Type C นะครับทุกวันนี้ฮาร์ดดิสก์หรือว่าเป็น external ต่างๆจะเป็น Type C แบบนี้นะครับจะสามารถเสียบกับรูที่เป็น Type C ของตัวแปลงของเราได้เลยนะแบบนี้ปึ๊บมาหน้าตาอุปกรณ์เสริมของเรามันก็จะยิ้มๆแบบนี้มันต่ออยู่กับจอที่2นะครับนอกจากนี้เราสามารถต่อตัวอะแดปเตอร์เพื่อชาร์จ iPad ไปด้วยแล้วก็ใช้อุปกรณ์นี้ไปด้วยนะครับเราก็ใช้สายที่เป็น Type C แล้วก็หัวชาร์จนะครับของ iPad ทำการเสียบปลั๊กนะครับแบบนี้นะครับสำหรับการใช้งานนานๆนะเราก็ต้องเสียบพวกสายชาร์จแบบนี้นะครับเราก็จะทำการเสียบสายอะแดปเตอร์เข้าที่ช่องที่อยู่ข้างตัว HDMI ตัวนี้นะครับเป็นช่องชาร์จของตัวหัวแปลงตัวนี้นะครับเนี่ยแบบนี้ตัว iPad เราก็จะทำการชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยเหมือนกับคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะเข้าต่ออุปกรณ์เสริมเยอะๆพวกexternal hard disk หรือว่าพวกเมาส์คีย์บอร์ดอะไรต่างๆเราก็ควรจะต่อพวกอะแดปเตอร์เสริมเนาะอะแดปเตอร์เสริมเราสามารถใช้ที่เป็น power bank ที่มันสามารถปล่อยกระแสสูงๆแบบนี้ก็ได้นะของยูกรีนตัวนี้ก็145 วัตต์ถ้าสมมุติเราไปอยู่ข้างนอกเราก็สามารถใช้สายตัวเนี้ยมาต่อเข้ากับช่องชาร์จของมันเลยนะช่อง140 วัตต์ตัวนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะเนี่ยมันก็ทำการชาร์จแล้วนะที่เราต้องต่อไฟเพิ่มเพราะว่าเราต่อพวก external hard disk นะพวกนี้มันก็กินไฟพอสมควรนะครับเป็นexternal ที่ยังเป็นแบบจานอยู่นะครับเดี๋ยวถัดไปผมจะพาทุกคนมาดูการเข้าถึงไฟล์อะไรต่างๆบน external hard disk ที่เราใช้ iPad ดูนะครับสำหรับการเข้าถึงไฟล์จากพวก external อะไรต่างๆก็มันก็จะมีแอปที่ชื่อไฟล์แบบนี้นะครับมันก็จะมองเห็นตัว external hard disk อยู่เนี่ยหลักๆมันก็จะมีตรงโลเคชันนะครับก็อยู่บน Cloud บน iPad บน Google Drive อะไรประมาณนี้แต่เมื่อกี้ผมยังไม่เปิดGoogle Drive นะครับแต่ตัวที่เราจะเข้าดูก็จะเป็นตัว external ตัวนี้มันก็จะแสดงชื่อของอุปกรณ์หรือว่าexternal ที่เราต่อซึ่งตัวนี้มันก็คือ Western My Passport ตัวนี้นะครับมันก็จะเห็นไฟล์ต่างๆที่อยู่ข้างในนะครับเราก็เปิดเข้าไปนะการเข้าถึงไฟล์ต่างๆมันก็เหมือนเราเล่นคอมพิวเตอร์เลยนะแต่อาจจะช้าหน่อยที่ฮาร์ดดิสก์ของเรามันเป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นเก่าอยู่นะครับเนี่ยคือถ้าจอเล็กมันเราสามารถใช้นิ้วเราเลื่อนได้เนาะแต่พอเราใช้งานบนจอใหญ่เราต้องใช้พวกอุปกรณ์เสริมอย่างเมาส์อย่างคีย์บอร์ดที่เป็นภายนอกนะครับแบบนี้เราก็จะมองเห็น
ตอนนี้จอนะครับก็จะมองขึ้นชื่อจอเลยนะเห็นไหมคืออย่างจอที่เราใช้อยู่ตัวนี้มันรองรับตัว HDR มันก็ขึ้นเป็น HDR เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ถ้าเรากดแบบเป็นโหมดสะท้อนจอหรือว่ามิเรอร์ก็มันก็จะเห็นทั้ง2จอเห็นเหมือนกันนะครับจอเล็กกับจอใหญ่ประมาณนี้ขึ้นชื่อจอแต่ว่ามันก็จะเห็นเหมือนกันนะครับสามารถใช้นิ้วเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะต่อไปผมจะสลับมาใช้จอเดลตัวนี้เนาะมันก็จะเป็นจอที่ไม่ใช่ HDR นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแสดงผลยังไงนะครับซ้ายเป็นสีดำตัวนี้นะครับผมถอดของ MSI ออกแล้ว MSI มันเป็น HDR นะครับตัวนี้ 2K แต่ของ Dell มันจะเป็น SDR ธรรมดานะครับจอมันก็จะเห็น Dell รุ่นอะไรวะเนี่ย S2421HN นะครับตัวนี้จอเป็น SDR นะเป็น Standard Dynamic Range นะครับไม่ใช่ High Definition นะครับการสลับจอสลับโหมดอะไรก็เหมือนกันนะครับก็ไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลือกว่าจะเป็นโหมด2 จอหรือว่าเป็นโหมดสะท้อนจอนะครับตัวนี้ก็คือโหมดของ iPad OS นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น State Manager มันก็จะพับมาอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นโหมด Windows App นะครับมันก็จะคล้ายๆ Windows ที่เราใช้คอมเนาะถ้าเป็น State Manager มันก็จะยุบลงมาด้านข้างแบบเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวลองเป็นตัวนี้ก็คือ Windows App ปุ๊บมันก็จะเป็นจอแบบนี้เรียงกันอยู่2 จอ 3 จอแบบนี้นะครับถ้าเราสลับโหมดเป็นState Manager ให้ดูพอเราย่อโหมดเมื่อกี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะครับตรง State Manager หรือว่า Windows App เลื่อนมุมขวาบนลงมาแบบนี้นะครับมันจะเป็นโหมดตัวนี้มันอยู่ที่ว่าตอนนี้เราเลือกเป็นแบบไหนเนาะถ้าเป็น State Manager เวลาเราย่อแอปมันจะมาอยู่ด้านข้างนะครับหรือว่าถ้าใครชินกับ Windows ก็เลือก Windows App มันก็จะย่อเป็นแอปค้างอยู่บนจอนะครับคือตั้งค่าตรงนี้นะครับเนี่ย State Manager ลองดูที่จอใหญ่นะครับนี่ก็คือลักษณะของไอ้ State Manager นะครับคืองานหลักมันอยู่ตรงนี้แล้วก็งานที่เราย่อมันก็จะมาอยู่ด้านซ้ายมือแบบนี้นะครับพอเรากดปุ๊บขึ้นมามันก็จะสลับมาแบบนี้นะครับเห็นไหมตอนนี้ก็คือลักษณะของ State Manager ถ้าเป็น Windows App มันก็จะค้างเป็นจอเล็ก 2-3 จอค้างอยู่บนจอเดียวแต่ถ้าลักษณะของ State Manager ก็จะเป็นเมนูมาซ้อนกันอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือแบบนี้พอเราใช้เมาส์คลิกปุ๊บมันก็จะสลับขึ้นมาแบบนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาใช้งานตัว iPad Air M3 นะครับกับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะเป็นจอนะครับจอ1จอ2อะไรเงี้ยแล้วก็พวก external hard disk เมาส์ไม่ว่าจะเป็นเมาส์ของ Apple เมาส์ของทั่วไปของ Logitech ของอุปกรณ์ทั่วไปนะครับแล้วก็พวกคีย์บอร์ดต่างๆรวมทั้งพวกอุปกรณ์เสริมอย่างพวกที่ชาร์จแล้วก็สายชาร์จอะไรต่างๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่จะประยุกต์ใช้ตัว iPad ให้เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเพราะว่าบางทีเราออกหน้างานหรือว่านอกสถานที่บางทีเราอาจต้องทำการพรีเซนต์งานโดยที่ไม่ต้องพกคอมพิวเตอร์ไปเราพก iPad แค่ตัวเดียวแล้วก็อุปกรณ์เสริมพวกนี้ไปผมว่ามันทำให้งานเราก็สามารถทำงานพรีเซนต์ได้นะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเลยนะแล้วก็มันค่อนข้างจะประหยัดพวกแบตเตอรี่แล้วก็ประหยัดน้ำหนักในการบรรทุกหรือว่าไม่ต้องแบกคอมพิวเตอร์ที่หนักๆไปด้วยนะครับก็มีแค่ iPad เครื่องเดียวก็สามารถพรีเซนต์งานหรือว่านำเสนองานหรือว่าทำงานนอกสถานที่ได้เลยเนาะพวกโปรแกรมต่างๆพวกแอปต่างๆอย่างแอปแต่งภาพแอปตัดต่อแอปอะไรล่ะหลายอย่างที่เป็นพวก YouTube มันมีบน iPad เรียบร้อยนะครับ
เราทำการตัดต่อวิดีโอหรือว่าทำงานพรีเซนต์ต่างๆบน iPad แล้วก็นำเสนอได้เลยทุกวันนี้มันค่อนข้างสะดวกในการทำงานนะครับขอแค่เรารู้ว่าเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรแล้วก็มันต่อกับอะไรได้บ้างเนาะอย่างพวกสายสัญญาณอะไรต่างๆผมนำเสนอไปตั้งแต่ต้นคลิปใครที่ไม่เข้าใจก็ลองย้อนกลับไปดูว่าเราต้องมีอะไรบ้างในการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้ให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะเพราะว่า iPad ทุกวันนี้มันกำลังมันค่อนข้างเหลือนะครับเท่าที่ลองใช้พวกตัดต่อเนี่ยเผลอๆดีกว่า MacBook ที่ผมใช้อยู่เนาะเพียงแต่บางอย่างมันอาจจะยังไม่สะดวกเท่านะครับเพราะว่าพวกเมาส์พวกคีย์บอร์ดแล้วว่าแอปที่อยู่บน iPad มันยังไม่เท่ากับพวก MacBook หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับแต่ว่าเกือบ 80% ผมว่า iPad OS ตัวล่าสุดเนี่ยมันสามารถทำงานได้เกือบที่จะเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆมีอยู่ก็ลองไปหาอุปกรณ์เสริมพวกนี้มาใช้ดูเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ iPad ของเราให้ใช้งานได้เต็มที่ที่สุดนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ